สวัสดีครับพบกับบอนไซสเตชันครับวันนี้ผมทำต้นไทรไทเกอร์นะครับต้นนี้เดิมเนี่ยอยู่ในกระถางลูกไข่นะครับแล้วก็กระถางค่อนข้างที่จะแน่นๆไปนิดนึงนะครับวันนี้ได้กระถางจีนใบนี้มานะครับแล้วก็เป็นกระถางรูปทรงสี่เหลี่ยมนะฮะซึ่งนำมาใส่แล้วก็มีความรู้สึกว่าพอดีเลยกับต้นนี้นะครับแล้วขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับเดิมเนี่ยมันอยู่ในกระถางรูปไข่นะครับแล้วก็กระถางนี่ใกล้เคียงขนาดใกล้เคียงกันนะครับก็ใช้เครื่องทุนแรงนะครับเป็นรถยกก็ยกเปลี่ยนนะฮะแล้วก็ตอนนี้ผมกำลังจะทำการลิดใบทิ้งนะครับลิดใบออกนะครับเพราะว่าใบแก่พอดีครับแล้วก็จะตัดแต่งทรงนะฮะก็จะทำให้เห็นชั้นเป็นชั้นที่ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็รากอากาศพวกนี้ก็เอาออกนะครับมันมีรากอากาศอยู่ครับเราก็ต้องตัดทิ้งนะครับอันนี้เป็นดินที่เปลี่ยนไว้นะครับยังไม่ได้รดน้ำนะฮะซึ่งไม่ได้ตัดแต่งรากอะไรมากมายนะครับเพราะว่าต้นนี้เพิ่งเปลี่ยนดินไว้ได้ยังไม่ถึงปีนะครับเปลี่ยนอยู่ในกระถางใบรูปไข่ไม่ได้ถึงปีนะฮะอันนี้ผมว่าใส่ในกระถางสี่เหลี่ยมเนี่ยจะดูสวยและจะดูต้นจะดูโดดเด่นขึ้นสง่าขึ้นนะครับก็เลยเปลี่ยนใส่ในกระถางสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็ยกพื้นสูงเดิมจากเดิมนะฮะนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวเราลดน้ำไปดินเขาจะยุบตัวลงไปอีกนะครับอันนี้ก็เป็นไซไทเกอร์เป็นไซจีนนะครับที่มีอายุนะฮะประมาณ80 ปีนะฮะอันนี้ตามคำบอกเล่าของผู้ขายที่ต้นนี้ผมได้มาจากไต้หวันนะครับไปที่สวนได้ที่สวนจากไต้หวันนะครับเมื่อสักประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับรวม20 ปีได้มั้งครับต้นนี้นะฮะมาอยู่เมืองไทยนะครับแล้วก็เลี้ยงมานะฮะต้นใหญ่ขึ้นนะครับใหญ่ขึ้นแล้วก็ดูความเก่าแก่เขามากขึ้นนะครับผู้เลี้ยงเดิมเนี่ยอายุแกเยอะแล้วนะครับแกก็เลยเหมาสวนออกมานะครับแล้วผมก็ได้ต้นไม้มาชุดหนึ่งนะครับชุดนี้ก็ยังอยู่ที่ผมอีกสักประมาณ 3-4 ต้นนะครับที่อายุเก่าๆแบบนี้เลยและฐานรากสวยๆนะครับซึ่งตอนนี้ไซจีนที่ไต้หวันหรือที่ประเทศจีนก็ยังเป็นที่นิยมอยู่นะครับเพียงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยจะเสื่อมความนิยมลงไปนะครับครั้งหนึ่งเมื่อประมาณร่วม10 ปีที่แล้วเนี่ย10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยไซจีนชุดนี้เป็นที่นิยมมากนะครับเข้ามาเมืองไทยหลายตู้คอนเทนเนอร์มากแต่ว่าโครงสร้างที่มันเก่าแก่มากๆเนี่ยก็จะมีอยู่จำนวนหนึ่งนะครับส่วนมากก็จะเป็นไม้ที่อายุยังไม่มากนักหรือที่เข้ามาเป็นโครงสร้างนะครับเป็นตอเป็นอะไรพวกนี้นะฮะชุดนั้นจะเข้ามาเมืองไทยเยอะมากนะครับปัจจุบันนี้ก็ไม่ค่อยเห็นนะครับไซจีนที่จะมาออกงานประกวดกันอะไรกันนะครับก็ไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนมากก็อยู่ตามบ้านนะฮะด้วยความเชื่อของคนไทยว่าถ้าปลูกต้นโพต้นไทรก็จะเป็นร่มโพร่มไทรนะครับนำความร่มเย็นสงบสุขมาให้กับครอบครัวนะครับซึ่งการเลี้ยงบอนไซก็มีความเชื่อเช่นนั้นเหมือนกันนะครับว่าปลูกอยู่ในบ้านถ้าเราปลูกอยู่ในกระถางไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าไปลงดินพวกนี้คนไทยเขาจะไม่คนไทยก็จะถือนะครับไม่ปลูกต้นโพต้นไทรในบ้านคือปลูกลงดินนะครับแต่ว่าถ้าเราปลูกอยู่ในกระถางเลี้ยงไม้ประดับแบบนี้เป็นบอนไซแล้วความเชื่อก็จะเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อเรื่องการปลูกต้นไม้ของคนไทยหรือทั่วไปนะฮะในต่างประเทศเขาก็ถือว่าเป็นไม้มงคลเช่นกันครับส่วนขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับก็ดูได้ในคลิปนะฮะซึ่งผมเปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนการทำเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้นะครับปาดตุ้มให้เข้ากับขนาดของความกว้างของกระถางใบเดิมเป็นรูปไข่ที่มีความกว้างมากกว่าใบนี้นะครับใบนี้เป็นกระถางสี่เหลี่ยมก็ปาดเอากล้องเอาอีกหน่อยนั่นแหละ
หลังจากนั้นผมก็จะริดใบออกนะฮะตอนนี้ซอยให้ได้ทรงก่อนนะครับเพราะว่าใบเขาแก่แล้วนะครับใบเริ่มแก่ตอนนี้เป็นช่วงที่เดือนมกรานะครับก็ใกล้จะหมดหนาวแต่ไซเนี่ยไม่ค่อยมีผลนะครับไซเนี่ยจะริดใบเปลี่ยนดินอะไรเนี่ยเขาไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะฮะเพียงแต่ว่าต้นนี้ผมไม่ได้ตัดรากนะครับก็จะริดใบออกแค่นั้นเองนะครับเพื่อให้ใบเขาแตกออกมาใหม่ชุดใหม่เพราะใบชุดนี้แก่แล้วนะครับไม่นานนะฮะก็ประมาณสัปดาห์หนึ่งหรือ10 วันนะครับเขาก็จะแทงใบอ่อนแล้วก็แตกออกมาได้ดีนะครับในช่วงหนาวเนี่ยไซกับงามนะครับช่วงเท่าที่ผมสังเกตดูนะครับไซเป็นไม้ที่มีใบเขียวตลอดปีนะเขาไม่ได้ผัดใบนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำได้นะครับเป็นไม้ที่ทนนะครับทุกสภาวะอากาศนะครับก็ต้องริดใบออกนะฮะอันนี้ซอยเอาพุ่มเอาทรงก่อนครับซึ่งการริดใบนี้ก็จะเป็นหลายชั่วโมงครับอันนี้ริดทีหลายชั่วโมงนะครับแล้วก็ผมปลูกอยู่ในกระถางจีนใบนี้นะครับซึ่งรับกับโครงสร้างรับกับต้นแล้วก็เป็นที่พอใจแล้วครับเดิมอยู่ในกระถางลูกไข่ก็ยังดูไม่ค่อยถูกใจนักนะครับตอนนี้เป็นที่พอใจแล้วครับไซมีอยู่หลายชนิดนะครับจะดูได้ง่ายๆคือความแตกต่างระหว่างใบผิวของต้นนะครับแล้วก็สีของต้นบางครั้งก็มีผลนะครับคือลักษณะใบเนี่ยจะมีอยู่หลายอย่างนะครับไซจีนในตัวไซจีนเองก็มีอยู่หลายอย่างนะครับในตัวไซไทเกอร์เองก็มีสีของลำต้นที่ต่างกันเหมือนกันนะครับไซไทเกอร์บางต้นผิวจะสีดำนะครับไซไทเกอร์ผิวจะลายๆนะฮะคล้ายๆเสือเขาก็เลยเรียกไซไทเกอร์นะครับผิวเขาจะลายๆนะครับแต่บางชนิดเนี่ยเขาจะผิวออกค่อนข้างสีเขาจะเข้มกว่านี้นะครับในจุดที่ดำๆพวกนี้สีเขาจะเข้มผิวเขาจะดำกว่านี้นะฮะก็เป็นไซไทเกอร์เหมือนกันแต่ลักษณะใบเนี่ยคล้ายกันนะครับลักษณะใบของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นอันนี้ใบเขาจะใหญ่หน่อยนะฮะรูปเขาจะใบเขาจะคล้ายๆลูกไข่แล้วก็ปลายเขาจะแหลมๆนะฮะปลายเขาจะแหลมๆแบบนี้มีปลายแหลมๆครับส่วนอีกตัวหนึ่งที่นิยมกันก็จะเขาเรียกไซใบเมกจีนะครับซึ่งใบจะเล็กกว่าไซไทเกอร์นะครับแล้วก็โตช้ากว่านะฮะในตัวไซจีนเขาจะมีตัวใบเล็กใบหนานะฮะใบบางมีหลายชนิดมีไซใบกลมนะครับไซใบกลมตัวใบกลมเองบ้านเราก็จะมีหลายชนิดเหมือนกันเป็นช้อนเงินช้อนทองก็เป็นไซใบกลมชนิดหนึ่งนะครับใบกลมใบละมุดและใบกลมใบไต้หวันนะฮะก็มีหลายชนิดนะครับส่วนไซที่มีอยู่บ้านเรามานานแล้วก็จะเป็นไซใบแก้วนะครับก็ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยเห็นนะครับไซทำได้หลากหลายชนิดนะครับทำเป็นทรงต้นเกาะหินนะครับขยายพันธุ์ได้ด้วยการตอนกิ่งหรือปักชำนะครับถ้าตอนกิ่งได้รากเยอะเราจะนำมาจัดรากแล้วทำเป็นทรงต้นหรือทำมาเกาะหินก็เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าทนและเกาะหินได้แนบนะครับเกาะหินแล้วโตไวนะครับแล้วก็เลี้ยงเป็นไม้ได้หลายรูปแบบนะฮะเป็นทรงตกกระถางก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของต้นไทรนะครับที่เลี้ยงง่ายโตไวโรคแมลงมีน้อยนะครับแล้วก็เป็นไม้ที่เหมาะสำหรับมือใหม่มือเก่าที่จะนำมาเลี้ยงนะครับเพราะว่าเลี้ยงง่ายนะครับไม่ค่อยจู้จี้จุกจิกนะครับส่วนยิ่งเลี้ยงไปนานๆไทรเขาจะให้ผิวพรรณที่เก่าแก่นะครับความเก่าของเขาจะดูสวยงามนะครับถ้าเป็นเกาะหินยิ่งเก่าแก่เขาจะเกาะได้แนบนะครับรากเขาจะแนบกับลำต้นแล้วก็สวยงามมากนะครับแทบจะกลืนไปในเนื้อของหินเลยนะฮะก็อันนี้เป็นข้อดีของไทรนะครับที่มือใหม่ลองหามาเลี้ยงดูนะครับหรือท่านมือเก่าบางท่านชอบมากนะครับเพราะว่ามันเลี้ยงง่ายนะครับแล้วก็งานน้อยในที่นี้หมายความว่าบางครั้งเราตัดแต่งเนี่ยเมื่ออยู่ทรงแล้วเนี่ยนะฮะตัดแต่งอยู่ตัวแล้วสร้างจบแล้วเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแตกกิ่งออกมาลุ่มล่ามนะครับคุมทรงได้ง่ายนะฮะต้องใช้คำว่าคุมทรงได้ง่ายครับแล้วก็เมื่อเลี้ยงไปเนี่ยไซบางชนิดนะครับสร้างไปเลี้ยงไปนานๆกิ่งไม่บวมนะครับอย่างเช่นไซใบแก้วเนี่ยกิ่งไม่เสียด้วยนะครับไม้จะอยู่ได้ทนนานนะฮะหมายความว่าไม้จบแล้วก็อยู่กับเรากิ่งไม่เสียไม่บวมนะครับไม้บางชนิดเนี่ยพอเราสร้างจบไปแล้ว
เลี้ยงไป5 ปี 10 ปีต้องมาตัดทิ้งเพื่อสร้างกิ่งใหม่เพราะกิ่งมันบวมนะครับแต่ว่าถ้าไทรเนี่ยจะเจอปัญหานี้น้อยมากครับ